สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิร่วมกับสำนักงานศุลกากรและป้องกันชายแดนของสหรัฐอเมริกา CBP สำนักงานกิจการประชากรและผู้อพยพของสหรัฐและแผนกจับกลุ่มการลักลอบผู้อพยพเข้าเมืองและการเนรเทศดำเนินการปฏิบัติการ Raging Bull การดำเนินการภายใต้ Operation Community Shield ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อขัดขวางองค์กรอาชญากรรมอย่างมาราซาวาทูชาหรือ MS-13 โดยกำหนดเป้าหมายไปยังสมาชิกและผู้ร่วมงานที่เป็นภัยคุกคามด้านความปลอดภัยสาธารณะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและยังคงให้การสนับสนุนทางการเงินแก่กิจกรรมทางอาญาที่รุนแรงของพวกเขาคาโซพิราโตการสอบสวน18เดือนเกี่ยวกับแก๊ง MS-13 โดย ICE สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐอเมริกาสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิและหน่วยงานสืบสวนอาชญากรรมข้ามชาติของสหรัฐในเอลซัลวาดอร์สรุปผลการจับกลุ่มสมาชิก MS-13 และผู้ร่วมงานจำนวน53รายระหว่างปฏิบัติการเทคาน่า ICE ได้ส่งสารที่ชัดเจนถึง MS-13 คุณไม่ได้รับการต้อนรับในสหรัฐอเมริกาโทมัสดีโฮแมนรักษาการผู้อำนวยการ ICE กล่าวการจับกุมเหล่านี้โดยการประสานงานกับพันธมิตรชาวซาวาดอรันของเราการทำงานร่วมกับพันธมิตรด้านการบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศเราจะดำเนินการถอนรากถอนโคน MS-13 ที่รวมตัวกันอย่างแข็งแกร่งให้ขาดออกจากกันในทุกที่ที่พวกเขาพยายามทำให้ชุมชนผู้บริสุทธิ์ตกเป็นเหยื่อโฮแมนกล่าวเสริมคาโซพิราโตและ Operation Tekana มุ่งเน้นไปที่การขัดขวางความสามารถของกลุ่ม Stoner Logos Creek ภายใต้ MS-13 ที่มีรายรับจากเงินที่ผิดกฎหมาย Stoner Logos สร้างรายได้ที่ผิดกฎหมายเป็นจำนวน 1.9 ล้านเหรียญตั้งแต่ปี 2015 ผ่านการก่ออาชญากรรมต่างๆเช่นการกันโชคการโจรกรรมการขโมยรถการฟอกเงินการทำร้ายร่างกายและฆาตกรรมนอกเหนือจากการจับกุมรายการต่อไปนี้ถูกยึดระหว่างการปฏิบัติการเทคาน่าเงินสด 81,099 เหรียญโทรศัพท์มือถือ201เครื่องรถยนต์และรถกระบะ70คันปิดทำการธุรกิจ38แห่งคอมพิวเตอร์20เครื่องอาวุธปืน8กระบอกบ้านพักอาศัย5แห่งรถบรรทุกในภาคอุตสาหกรรม4คันรถบัส2คันทั้ง Operation Tekana และ Caso Pirata ที่รู้จักกันในชื่อแพลน300มีส่วนสนับสนุนกลยุทธ์การบังคับใช้กฎหมายต่อต้านแก๊งอันธพาลระดับชาติของSalvadoran Policia Nacional Civil ซึ่งกำหนดเป้าหมายเครือข่ายอาชญากร MS-13 ทั่วประเทศเอลซัลวาดอร์หน่วยสืบสวนอาชญากรรมข้ามชาติในเอลซัลวาดอร์ซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่พิเศษของสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในซัลวาดอร์ได้เข้าร่วมในปฏิบัติการร่วมขนาดใหญ่มากมายโดยพุ่งเป้าไปที่ MS-13 ในระหว่างการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนหน้านี้ในเดือนมิถุนายน 2017 สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของลอสแอนเจลิสและเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจของแผนกจับกุมการลักลอบผู้อพยพเข้าเมืองและการเนรเทศจับกุมสมาชิกสูงสุดของ Stoner Logos Salvatruchos Cesar Lopez Larios หรือนามแฝงเกรยัสจากการกลับเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายหลังจากถูกเนรเทศ
โลเปส ลาริโอสยังคงควบคุมการทำงานขององค์กรแก๊งในลอสแองเจลิสหลังจากที่เขาถูกเนรเทศกลับเอลซัลวาดอร์ในเวลาต่อมาโลเปส ลาริโอสก็ถูกจับกุมทันทีโดยหน่วยงานในซานซัลวาดอร์ในข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรมในเดือนกรกฎาคม 2017 หน่วยงานในซานซัลวาดอร์จับกุมโอมาร์ สแตนลีย์ มันเซีย ลามิเรส นามแฝงจูเนียร์และคาร์ลอส ริโกเบโต เกาเวส โรดิเกส นามแฝงคารัมเบรในเมืองเมตาปันประเทศเอลซัลวาดอร์ด้วยหมายจับ10 ครั้งในคดีฆาตกรรมในเอลซัลวาดอร์มันเซีย รามิเรสถูกระบุว่าเป็นผู้นำการดำเนินงานขององค์กรแก๊งหลังการจับกุมโลเปส ลาริโอสและการหลบหนีของผู้นำระดับสูงอีก2 คนของกลุ่มการจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากความร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐสำนักงานยาเสพติดระหว่างประเทศและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในเอลซัลวาดอร์หน่วยงาน National Gang Unit และ Operation Community Shield ปฏิบัติการเกราะป้องกันชุมชนหน่วยงาน National Gang Unit ของสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิทำหน้าที่ดูแลตรวจสอบแก๊งข้ามชาติรายใหญ่และช่วยให้เจ้าหน้าที่พิเศษได้ดำเนินการปราบปรามองค์กรอาชญากรรมเหล่านี้โดยการพัฒนาการบังคับใช้กฎหมายที่สอดคล้องกันและยุทธศาสตร์การแบ่งปันข่าวกรองซึ่งรวมถึงในปฏิบัติการ Community Shield คาโซ พิราโตและ Operation เทคาน่าเป็นตัวอย่างล่าสุดของความพยายามอย่างต่อเนื่องของ ICE ซึ่งเริ่มต้นในปี 2005 ภายใต้ Operation Community Shield เพื่อกำหนดเป้าหมายไปที่สมาชิกแก๊งหัวรุนแรงรวมถึงผู้ร่วมงานขจัดความรุนแรงที่พวกเขาก่อขึ้นในชุมชนของเราและหยุดกระแสเงินสดของกลุ่มอาชญากรข้ามชาติตั้งแต่ปี 2005 เจ้าหน้าที่พิเศษของสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางระดับรัฐและท้องถิ่นได้ทำการจับกุมที่เกี่ยวข้องกับแก๊งมากกว่า 57,000 รายปฏิบัติการเกราะป้องกันชุมชนเป็นความคิดริเริ่มระดับนานาชาติที่สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิร่วมกับพันธมิตรด้านการบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางระดับรัฐและท้องถิ่นเพื่อต่อสู้กับการเติบโตและการแพร่กระจายของแก๊งอาชญากรข้างถนนอาชญากรในเรือนจำและแก๊งมอเตอร์ไซค์นอกกฎหมายในสหรัฐอเมริกาและต่างประเทศด้วยกองกำลังเฉพาะกิจของปฏิบัติการ Operation Community Shield ในประเทศและต่างประเทศโดยใช้ประโยชน์จากการมีอยู่ของหน่วยงานเครือข่ายทั่วโลกเพื่อบรรเทาภัยคุกคามผ่านการติดตามและยึดเงินสดอาวุธและเส้นทางรายได้ที่ผิดกฎหมายอื่นๆการต่อสู้กับ MS-13 ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ Operation Community Shield สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิได้สร้างผลกระทบต่อแก๊งโดยการจับกุมอาชญากรมากกว่า 4,600 รายและการจับกุมประชากรผู้อพยพเกือบ 3,100 รายซึ่งมีทั้งผู้นำสมาชิกและเครือข่ายผู้ร่วมงาน MS-13 รวมถึงการจับกุมทางอาญาสำหรับองค์กรที่มีอิทธิพลต่อการทุจริตอาชญากรรมรุนแรงที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมให้ความช่วยเหลือการกันโชคและการละเมิดการตรวจสอบโดยการร่วมกันกระทำหรือสมรู้ร่วมคิดกับแก๊งซึ่งสอบสวนโดยสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของนิวยอร์กลองไอแลนด์
Baltimore DC The District of Columbia Charlotte Newark Boston San Francisco San Jose Los Angeles Detroit Nashville Houston และพันธมิตรผู้บังคับใช้กฎหมายในมลรัฐและระดับท้องถิ่นในเดือนตุลาคม 2012 สำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิทำงานร่วมกับสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศของกระทรวงการคลังสหรัฐเพื่อกำหนดให้ MS-13 เป็นแก๊งอาชญากรข้ามชาติกลุ่มแรกในฐานะ TCO Total Cost of Ownership ต้นทุนการเป็นเจ้าของอันเป็นผลมาจากการกำหนดทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ใดๆในสหรัฐอเมริกาหรืออยู่ในความครอบครองหรือการควบคุมของบุคคลในสหรัฐที่ MS-13 มีผลประโยชน์จะถูกปิดกั้นแผนกปฏิบัติการระหว่างประเทศเป็นหน่วยงานสืบสวนสอบสวนที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิที่ตั้งอยู่ในต่างประเทศบุคลากรของแผนกทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานกับรัฐบาลและหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของสหรัฐทั่วโลกและทำงานเคียงข้างกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างประเทศในการสืบสวนของสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิในต่างประเทศเอกสารแนบของแผนกมีหน้าที่ที่หลากหลายรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์และการให้ความช่วยเหลือในการสอบสวนเชิงรุกและความพยายามในการส่งตัวกลับประเทศสำนักงานของเอกอัครราชทูตมีโครงสร้างสายบังคับบัญชาที่เป็นลักษณะเฉพาะพวกเขารายงานต่อผู้บังคับบัญชาสำนักงานสืบสวนความมั่นคงแต่ยังรับผิดชอบต่อเอกอัครราชทูตสหรัฐภารกิจของปฏิบัติการระหว่างประเทศมี3ประการสนับสนุนการดำเนินงานภายในประเทศโดยประสานการสอบสวนกับหน่วยงานต่างประเทศขัดขวางความพยายามทางอาญาในการลักลอบขนคนและสิ่งของเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาและสร้างพันธมิตรระหว่างประเทศผ่านการขยายงานและการฝึกอบรม U.S. Immigration and Customs Enforcement ถ่ายภาพโดยรอน โรเจอร์ส